สวัสดีค่ะทุกคนก็ช่วงที่ผ่านมาเราตื่นเช้าขึ้นมากๆเลยปกติเราจะตื่นประมาณ6 โมงครึ่งถึง7 โมงนะคะแล้วก็จะลงมาเก็บห้องเก็บขยะออกไปทิ้งก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีกิจกรรมใหม่ด้วยก็คือการเล่นโยคะเพราะว่าเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดเมื่อยนะคะแล้วก็น้ำหนักขึ้นด้วยนะตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ No pain, no gain, guys. Almost there. หลังจากออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จนะก็เป็นช่วงเวลาที่ชอบที่สุดเลยก็คือการกินกาแฟนะคะปกติจะชงเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยกาแฟหมดนะก็เลยสั่งจากร้านมานะคะก็เป็นอเมริกาโน่แบบเจือๆเหมือนเดิมที่เราชอบ ก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่าแอดทอยว่าจะไปดูโต๊ะที่จะสั่งทำมาทุกคนข้างล่างเนี้ยเดี๋ยวโต๊ะกลมจะขายทิ้งไปนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นโต๊ะที่ใหญ่หน่อยเพื่อที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะได้แบบนั่งทำงานแล้วก็ใช้เตรียมอาหารได้ด้วยเพราะว่าครัวมันค่อนข้างมีพื้นที่จำกัดมากๆเลยจริงๆอ่ะเราเลี่ยงที่แบบจะไม่ออกจากห้องมาเป็นอาทิตย์แล้วนะเพราะว่าโควิดแต่วันเนี้ยคือต้องออกจริงมาแต่งหน้าก่อนนะคะตัวนี้เป็นของ Drunk Elephant นะ คือเราได้ถุง Goodie Bag ของ Sephora มา1ถุงทุกคน แล้วก็มีโปรดักต์อย่างตัวเนี้ยทุกคนคือความแบบหน้าของเขาตอนแรกเขาจะมาเป็นกล่องผักออร์แกนิกอะทุกคน แล้วก็พอบีบออกมาเขาจะเป็นเซรั่มสีเขียวอย่างนี้เลยนะ เวลาที่แบบทาตอนกลางคืนตื่นมาคือหน้ามีความแบบโกรว์มากเลย ตอนนี้มีเฟอร์นิเจอร์นะคะมาใหม่2ชิ้นก็คือตู้รองเท้าแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะต้นเดือนเมษาเราก็ไปตามหา2ชิ้นนี้มาเพราะเรารู้สึกว่า2ชิ้นนี้เราแบบอยากได้ด่วนๆเลยเพราะว่าห้องเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นห้องเปล่าเขาก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่เก็บของมันไม่ค่อยมีเลยอะตอนที่ย้ายมาใหม่ก็คือรองเท้าเสื้อผ้านี่แบบกองเต็มห้องไปหมดเลยก็ไปได้มาจากที่อีเกียนะแต่ว่าวันนั้นอะเราตั้งใจว่าจะอัดคลิปแหละแต่พอไปถึงแล้วอะเหมือนตอนนี้ที่อีเกียเขาไม่ได้ให้เราแบบใช้แบบกล้องใหญ่ในการถ่ายข้างในสโตร์เขาอะคือเขาให้ใช้แบบมือถืออะไรอย่างเงี้ยถ่ายนะแต่ว่าไม่ให้ใช้กล้องที่เป็นกล้องคือตู้รองเท้าเราที่ได้มาเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่เลยทุกคนเดี๋ยวเราขอขึ้นชื่อรุ่นเอาไว้นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบเบจอมเขียวนะแล้วก็จุดเด่นเขาคือมันแบนมากๆเลยว่าประหยัดพื้นที่แบบดีมากแต่ก็ในความแบบข้อดีก็มีข้อเสียก็คือมันจะใส่รองเท้าได้น้อยเราเนี่ยพยายามแบบยัดช่องละ4-5 คู่โชคดีที่รองเท้าเรามันเป็นรองเท้าแบบแบนรองเท้าแตะมันก็เลยใส่เข้าไปได้นะคะแต่ถ้าใครที่แบบมีรองเท้าผ้าใบสนีกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่พอแต่รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นตัวใหญ่ที่สามารถจุรองเท้าได้มากกว่านะคะแต่เราปึ้มความแบบเล็กมินิของเขาคือวันนั้นที่เราไปอ่ะเราก็กะว่าจะซื้อแบบทั้งตู้รองเท้าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเลยใช่ไหมวนหาหลายที่มากเลยจนมันมืดสุดท้ายไปซื้อตู้รองเท้าแต่ว่าตู้เสื้อผ้าที่บางนามันหมดก็เลยได้แค่ตู้รองเท้ามาแล้วก็เอากลับมาต่อคืนนั้นเลยนะคะแต่ว่าพอตู้เสื้อผ้าเราเว้นไม่นานมากเลยคือเว้นไม่ประมาณแบบอาทิตย์นึงอ่ะเพราะว่าหลังจากกลับมาจากอีเกียนั้นอ่ะวันรุ่งขึ้นเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็วุ่นวายแบบวิ่งหาหมอเพราะว่าขอโทษนะทุกคนฉี่มาเป็นเลือดเลยอะเคยเป็นครั้งนึงแต่ว่ามันไม่ได้หนักขนาดเนี้ยหลักๆเลยอะเรารู้เลยว่าที่เราเป็นอะเพราะว่าวันที่เราไปข้างนอกอะเราอั้นฉี่ว่าเราไม่กล้าเข้าห้องน้ำความแบบกลัวโควิดอะไรเงี้ยคือแบบเป็นความแบบ
มันวิตกไปเองอะทุกคนอย่าอ้างฉี่นะมันเป็นง่ายมากเลยแล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมเราก็ไปได้ตู้เสื้อผ้าตู้นี้มาทุกคนอันนี้เนี่ยได้มาจากสาขาบางใหญ่นะคะตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่สูง173 เซนเองคือเราแบบมองหาอะไรที่แบบเรียบๆมินิมอลแล้วก็ราคาแบบไม่แรงเพราะคราวที่แล้วก็คือกว่าจะขนตู้เสื้อผ้าอันนั้นนะเป็นรุ่นพักแล้วมันแบบสูงแบบสุดเพดานอะไรเงี้ยก็คือต้องจ้างช่างมาถอดออกแล้วก็จ้างรถขนกลับไปไว้ที่บ้านก็เลยรู้สึกว่าเข็ดแล้วเดี๋ยวแบบเอาอะไรที่มันแบบมูฟง่ายๆดีกว่าแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะบานประตูอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แข็งแรงเท่ารุ่นพักนะมันมีความแบบบางๆเป็นไม้อัดอยู่แต่สีของเขาเนี่ยได้เลยนะสีมันจะเป็นแบบขาวนวลๆตู้นี้เนี่ยเราให้ทางอีเกียเขาแบบมาส่งเขาก็มาประกอบให้เลยนะคะก็ประหยัดเวลาไปแบบเยอะมากเลยเขามากัน3 คนทุกคนแล้วก็จะมีอุปกรณ์พวกแบบสว่านอะไรเงี้ยปุ๊บเสร็จแล้วก็ส่วนที่รู้สึกว่าเป็นรูปเป็นร่างอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงระเบียงนะเพราะว่ามันมีพื้นไม้แล้วก็แบบโต๊ะอะไรอย่างนี้จากห้องเก่ามาแล้วเราก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเขานะคะมีแค่ชั้นเหล็กอะที่เราแบบไม่ได้เอามาด้วยเพราะว่าระเบียงที่เนี่ยมันสั้นกว่าที่เก่าแล้วเราก็พยายามไม่เลี้ยงต้นไม้เติมระเบียงเนี่ยคือตอนนี้มีแค่ต้นหมากเหลืองแล้วก็เฟิร์นซิกแซกเพราะว่าอันดับหนึ่งคือมันโอบอะทุกคนอาจจะด้วยทิศด้วยแหละทิศที่ระเบียงมันหันไปอย่างห้องเก่าคือทิศเหนือก็แบบไม่ค่อยมีลมเราคือสงสารน้องมากเลยด้วยความที่ระเบียงที่ห้องเก่าเราติดม่านด้วยเพราะว่ามันไม่ค่อยส่วนตัวเนี่ยด้วยความที่มันแบบหันหน้าเข้าสระว่ายน้ำแล้วมันก็ชนกับตึกฝั่งหนึ่งคืออบแบบสุดๆเลยยิ่งเปิดแอร์แล้วแบบคอมเพรสเซอร์แอร์มันทำงานถ้าถามว่าตอนนี้เหลือแต่ห้องนี้มันก็คือเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะอย่างข้างบนเนี่ยคือแบบตอนนี้ลังเลว่าเราจะเปลี่ยนตู้ใส่เครื่องสำอางดีไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าตู้เนี่ยมันใช้ไม่สะดวกแหละคือชอบความเป็นไม้แต่ลิ้นชักเขามันแบบความที่มันเป็นเดือยแบบโบราณทุกคนมันไม่มีล้อเลื่อนมันไม่เหมาะกับการแบบใส่ของที่มันมีน้ำหนักเยอะๆอย่างแบบพวกเครื่องสำอางเนี่ยเวลาเปิดทีก็คือรู้สึกแบบเหมือนเล็บจะหักอ่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าใช้ลำบากจังเลยนะคิดอยู่นะว่าแบบจะเปลี่ยนดีไหมจากใน Facebook นะคะ ที่คนนี้คือต้นจานแดงทะเลนะคะ เป็นต้นที่สูงขึ้นแล้วก็ฟอร์มแบบสวยดีอะฟอร์มมันแปลกๆดีนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีดินเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปซื้อดินมาใส่ให้เขา Don't really have a reason why but I don't even have to try สูงกว่าเรานิดนึงนะเพราะผมฟูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราติดเข้าไปนะคะอันนี้เป็นม่านกระดาษนะเขาจะไม่ต้องเจาะเลยทุกคนเขาจะเป็นการใช้กาวติดลงไปกับขอบหน้าต่างแบบนี้เลยสำหรับหน้าต่างที่แบบมีขอบยื่นออกมาแบบนี้นะคะเวลาเปิดก็คือใช้การแบบเปิดอย่างนี้พับแล้วก็มีตัวเนี้ยเหน็บเข้าไปนะมันก็จะอยู่แต่ว่าที่เนี่ยแบบพอมีลมผ่านเข้ามาบ้างนะเห็นไหมเราว่าต้นไม้น่าจะอยู่ได้นะเฟิร์นซิกแซกแต่ว่าที่เราเคยรีวิวไว้อะแล้วบอกว่าเป็นเฟิร์นซิกแซกอะร้านเนี้ยเขาบอกว่าอันนั้นเป็นเฟิร์นใบเลื่อยทุกคนก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันค่ะทุกคน คลิปนี้เราไปก่อนนะคะ รายละเอียดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราใส่เอาไว้ในกล่อง description เหมือนเดิมนะ ก็บ๊ายบายดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ